ตื่นเต้นมากจับแน่นๆนะจับแน่นๆนะอันนี้ล็อกดียังเนี่ยล็อกขาไว้อะไรคือปุ๊บได้แล้วจับแน่นๆนะลูกว่าไงคือยัง แม่จับนานๆนะคะเตรียมตัวจับเล่นแน่นเลยนะจับแน่นๆจับแน่นๆเดี๋ยวมันจะเร็วตรงโค้งนั้นน่ะก็แน่นๆนะจ๊ะลงแล้วโอ้ยบอกปิวเลยไม่เป็นไรหรอกผมนี้อะไรคืออิสระทำไมแกคุ้มหน้าเลยเหรอจังหวะลงอีกทีนึงนะจับแน่นๆนะโอเคจับแน่นๆตรงนี้แหละเข้าโค้งบอกไปอีกรอบเหมือนป่ะ